หรอมันจะไม่งูมันจะไปไหมเฮ้ยมันจะมาแหวงกัดเฮ้ยอ๋อมันมีงูอยู่ตรงนั้นนะครับแรกที่เข้ามาที่โรงแรมน้ำตกสาริการีโซเทลเริ่มเลยงูอยู่ที่ระเบียงมันธรรมชาติเกินไปทุกคนตอนนี้คอนเทนต์วิ่งเข้าหามากพยายามไล่กันเองเนี่ยมันไม่ยอมเนี่ยจะก็งูอะไรไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันจะไล่เองได้อ๋อปิดประตูได้ครับโคตรเร็วจริงๆเลย ไหนอยู่ไหนปิดกำลังจัดนั่นนี่มือปราบขออภัยด้วยนะครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับโอ้